สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องเมืองแก้วทางช่อง 7 HD เรื่องราวของเมืองรัตนบุรีที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของผู้นำและข้าราชการที่ไร้ซึ่งคุณธรรมพวกเขาและเธอถูกด่าหน้าว่าเป็นแกะดำของสังคมจึงลุกขึ้นสู้เพื่อท้าทายอำนาจมืดทวงคืนความเป็นธรรมและชุบชีวิตเมืองแห่งนี้ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องถึงเมืองแก้วละครแนวดราม่าสะท้อนสังคมจากบทประพันธ์ของสีฟ้าผลงานจากค่ายมีเดียสตูดิโอที่มาเสิร์ฟคู่เคมีใหม่เข้มหัสวีในบทนักศิษย์อดีตข้าราชการที่พ่ายแพ้ต่ออำนาจมืดและต้องมารับผิดแทนลูกน้องประกบคู่กับพิงค์พลอยประภาวดีครูสาวหัวก้าวหน้าที่ทำทุกอย่างเพื่อความถูกต้องรวมด้วยน้ำพึ่งณฐาริกาฟีฟ้าเปรมนัสพลภูลพัฒน์กุกกิ๊กกฤษกรแอมพีรวัตรเอิร์ธณัฐนันท์แจ็คเพนเพชรขวัญฤทัยเฟิร์นเกษราโมมีนาต้อมณหทัยรินเศรษฐโชติคณาริญญรัตน์คิมมี่พลอยประภัสก้อยสิรินุชป้อมสุรจิตปุกกี้กุสุมามิงณฐาริณีและเอกจตุรงค์เมืองแก้วเป็นเรื่องราวของพวานีปิยะรมณีหญิงสาวที่จบการศึกษาด้านภาษาจากฝรั่งเศสเธอเดินทางมารัตนบุรีเมืองเล็กๆของประเทศหนึ่งเพื่อทำงานใช้ทุนที่โรงเรียนสตรีประจำเมืองรัตนบุรีด้วยลุคผู้หญิงสมัยใหม่มีความมั่นใจเธอแต่งตัวด้วยกระโปรงสั้นและตัดผมจนสั้นจนเกือบเกรียนแค่เพียงมาวันแรกก็ถูกผู้คนในเมืองรัตนบุรีต่างสุบสิบนินทาในความกล้าของเธอภาวานีต้องการเดินทางไปที่บ้านนายอัมพานลุงของเธอผู้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองรัตนบุรีแต่ไม่มีรถที่จะโดยสารไปนักศิษย์ผ่านมาเห็นเข้าซึ่งเห็นใจและให้เธอติดรถเขาไปภาวานีตอบตกลงโดยไม่ลังเลแม้จะเป็นการเดินทางไปกับชายแปลกหน้านักศิษย์รู้สึกทึ่งและรู้สึกแปลกใจในความคิดของเธอเขาบอกว่าการที่เธอเดินทางมากับเขาจะต้องถูกนินทาอย่างแน่นอนเพราะเขาเพิ่งเคยติดคุกมาแต่การที่เขาต้องโทษนั้นเป็นเพราะเขารับผิดแทนนุกูลลูกน้องคนสนิทภาวานีเดินทางมาถึงเมืองรัตนบุรีเธอก็พบกับความผิดปกติของเมืองนี้มากมายที่ถูกมองว่าปกติตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยของการตัดสินตามอคติของคนในเมืองไปจนถึงการคอร์รัปชันของคนใหญ่คนโตในบ้านเมืองด้วยนิสัยที่ไม่ยินยอมต่อความไม่ถูกต้องทำให้ภาวานีลุกขึ้นมาต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมของคนในเมืองเช่นเรื่องการโกงในโรงเรียนไปจนถึงการคัดค้านการย้ายโรงเรียนไปนอกเมืองเพื่อสร้างห้างสรรพสินค้าทำให้คุณครูในโรงเรียนต่างไม่พอใจภาวานีที่มาจะต่อต้านไปเสียทุกเรื่องเว้นแต่อาจารย์รตีอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนที่มีเหตุผลพอรับฟังและเข้าใจเจตนารมณ์ของภาวานีที่สุดภาวานีไม่ยอมหันหลังให้กับความไม่ถูกต้องจนต้องยอมหักกับอัมพันธ์ลุงของเธอที่มีส่วนได้เสียกับเรื่องนี้สิ่งที่ภาวานีทำมีทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จแต่ยังดีที่ภาวานีมีนักศิษย์ชายหนุ่มที่เคยล้มเหลวกับการคดโกงในระบบข้าราชการมาก่อนจนเขาต้องติดคุกคอยให้คำปรึกษาและเป็นเสมือนลมใต้ปีกให้ภาวานีมีกำลังใจต่อสู้กับทุกสิ่งได้อีกครั้งเหตุการณ์ในเมืองเริ่มรุนแรงขึ้นจากการคดโกงของคนในเมืองทั้งจากผู้ว่าเมืองนายกเทศมนตรีและปลัดของเมืองภาวานีและนักศิษย์จะสามารถต่อต้านและต่อสู้เพื่อความยุติธรรมได้หรือไม่ตราบใดที่คนในเมืองยังคงเห็นคุณค่าของเงินมากกว่าคุณค่าของคนแบบนี้โดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่หนึ่งเข้มหัสวีรับบทเป็นนักศิษย์เป็นคนเคร่งขรึมและดูเย็นชาเขารับโทษติดคุกทางลูกน้องของเขาด้วยเหตุผลบางอย่างเขารู้สึกทึ่งและแปลกใจในความคิดอันแปลกแหวกแนวของภาวานีเขาจึงขอให้คำปรึกษาและเป็นกำลังใจให้กับเธอเสมอและเขายังพยายามต่อต้านความเหลื่อมล้ำและต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมคนที่สองพิงค์พลอยประภาวดีรับบทเป็นภาวานีด้วยความที่เธอเรียนจบจากฝรั่งเศสทำให้เธอแต่งตัวและมีความคิดแบบสมัยใหม่เธอมาที่เมืองรัตนบุรีเพื่อทำงานใช้ทุนที่โรงเรียนประจำเมืองรัตนบุรีเธอพยายามปลดแอกทุกกรอบอำนาจเพื่อเสรีภาพที่พึงมีคนที่สามน้ำพึ่งณฐาริการับบทเป็นอาจารย์รตีอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนเมืองรัตนบุรี
เป็นคุณครูที่มีเหตุผลเธอนั้นจะคอยรับฟังและเข้าใจเจตนาของพระวานีที่อยากได้ความเป็นธรรมไม่จางหายไปเธอพยายามทำตามแบบแผนที่ยึดถือเพราะนั่นคือบรรทัดฐานที่เที่ยงตรงคนที่ 4 ฟีฟ้าเปรมอนันต์รับบทเป็นนุกูลลูกน้องคนสนิทของนักศิษย์ที่ต่อมานักศิษย์ต้องรับโทษบางอย่างแทนนุกูลโดยนุกูลคอยอยู่เคียงข้างและซัพพอร์ตมาจาทุกเรื่องเขาเป็นคนเด็ดขาดและมีความมั่นคงเพราะเขาเชื่อว่าความซื่อสัตย์คือคุณสมบัติของมิตรแท้และคนที่ 5 เบนชนกนันท์รับบทเป็นมาจาเป็นหญิงสาวที่แข็งแกร่งไม่ยอมใคลและรักความยุติธรรมมาจาเห็นความรุนแรงและการกดขี่มาตั้งแต่เด็กเมื่อเธอเติบโตขึ้นมาเธอก็ยืดอกที่จะต่อสู้กับเหล่าคนที่มาทำร้ายครอบครัวชาวเขาของเธอเพราะเธอคิดว่าเธอเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะสู้เพื่อความเป็นคนได้หมดเวลาของระบบอำนาจและในทุนพวกเขาและเธอพร้อมที่จะปฏิรูปเมืองแห่งการคอร์รัปชันให้กลับมามีความหวังอีกครั้งติดตามชมกันได้ในละครเรื่องเมืองแก้วทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD ออกอากาศตอนแรกวันพุธที่ 2 กรกฎาคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่องกวาง KDS ได้เลยนะคะและคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไรรอติดตามและชมกันได้เลย